วัสดีค่ะคุณผู้ชมข่าวแรกวันนี้มาตามพายุฤดูร้อนเลยค่ะโดยกองถ่ายล่าสุดที่ได้รับพายุไปเต็มๆเลยก็คือกองจากละครเรื่องพอยุงหลุมไม่ว่างของค่ายทีวีซีนที่มีคู่จิ้น PM โป๊ปธนวัฒน์และมิวนิถากำลังรอเข้าฉากหวานอยู่พอดีงานนี้พี่โป๊ปจะปกป้องสาวมิวได้ขนาดไหนพวกเราไปฟินพร้อมๆกันเลยค่ะน่าเห็นใจสุดๆค่ะเพราะค่ายทีวีซีนอุตส่าห์วางแผนเพื่อให้ถึงฉากใหญ่ของละครพอยุ่งลุงไม่ว่างฉากนี้มานานกับงานแต่งงานสุดหวานริมทะเลจันทบุรีของพระนางที่ติ่งทั้งหลายรอคอยโป๊ปธนวัฒน์และมิวนิถาแต่พอถึงวันถ่ายทำเมฆฝนที่ไม่ได้รับเชิญก็นำทีมยกขันหมากมาก่อนขบวนเจ้าบ่าวซะอีกแถมพอทีมงานเซตดอกไม้สะพรั่งเต็มพื้นที่พร้อมบริวารทั้งหลายมากมายจนดูเหมือนงานแต่งจริงพายุฤดูร้อนทั้งฟ้าทั้งฝนก็สาดใส่อย่างกับฉลอง after party ทำให้ทีมงานต้องประกาศหยุดการถ่ายทำยกกองทันทีทำเอาบ่าวสาวโป๊ปมิวในชุดหล่อสวยเหมือนคู่บ่าวสาวจริงๆได้แต่ส่งยิ้มหวานให้กำลังใจกันละกันเรียกว่าซ้อมใหญ่กันไปก่อนถึงเวลาแต่งจริงถ่ายจริงครั้งหน้ารับรองว่าคู่ PM จะอินให้ฟินข้ามโลกกันแน่ๆค่ะครับมิวแต่งตัวมาสัมภาษณ์ให้พี่ๆและการเดินทางมาตั้ง3 ชั่วโมงพี่โป๊ปยังได้ถ่ายไปนิดนึงเนาะได้ถ่ายคนเดียวเพราะว่าฝนตกหนักมากพายุเข้าครับพายุเข้าก็อยากฝากฉากนี้ด้วยนะคะทั้งในเรื่องเองก็ยากแล้วชีวิตจริงก็ยากกว่านะคะเซอร์ไพรส์ให้ได้ชื่นใจกันไปทั้งงานเลยค่ะโดยเฉพาะพระเอกสุดฮอตเคนภูมิก็ยังยืนยันความฮอตยาวนานต่อเนื่องเมื่อแฟนคลับพร้อมใจกันมารวมตัวกระทบไหล่ตัวเป็นๆในงาน Meet and Greet เดทสุดหรูกับพระเอกสุดฮอตเคนภูมิโดย BECI จัดให้แบบ Exclusive สุดๆทั้งได้ดินเนอร์ร่วมโต๊ะอาหารสุดโรแมนติกเล่นเกมแบบประชิดตัวพร้อมแจกของรางวัลให้คนกลับบ้านกันรัวๆซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การเปิดงานเมื่อพระเอกเคนทำเซอร์ไพรส์ร้องเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมออดอ้อนสแทบสลบศพสีชมพูไปตามๆกันฝั่งเคนก็ปลื้มปริ่มเพราะไม่ได้เจอแฟนๆมานานแล้วในงานก็เลยมีแต่ความฟินคูณ3พร้อมอ้อนให้เตรียมติดตามผลงานเรื่องล่าสุดกรรมเทพออนไลน์ที่เตรียมลงจอกันวันที่9 เมษายนนี้แล้วค่ะถ้าอยากร่วมกิจกรรมสนุกดีๆแบบนี้นะครับก็ติดตามได้ที่ BCI นะครับผมมีกรรมเทพออนไลน์ที่ใกล้จะออนแอร์แล้วนะครับออนแอร์วันที่9 เมษายนนี้ครับตอนนี้เราไปให้กำลังใจความรักของคุณระเมศและพิมรพัฒน์กันต่อเลยค่ะใครทีมคุณระเมศใครทีมพิมรพัฒน์เรารีบไปเชียร์พร้อมๆกันเลยว่าความรักของทั้งคู่จะเริ่มต้นในคืนนี้หรือเปล่ากับละครเรื่องบ่วงหงส์ค่ะส่วนวันนี้ต้องขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจาก The Sun Chic และเครื่องประดับจากวาคูด้วยนะคะหมดเวลาของลูกแก้วและสีสันบันเทิงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ